ช็คด่วน 10 คำถามวัดระดับสุขภาพจิตพังที่วัยรุ่นเป็นกันเยอะ พร้อมวิธีแก้จากหมอบ้านเกมควิสพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อแรก อาการใดที่มักเป็นสัญญาณสำคัญของภาวะซึมเศร้านอกเหนือจากความรู้สึกเศร้าอย่างเดียว A น้ำหนักเพิ่มอย่างรวดเร็ว B ความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือไม่สนุกกับสิ่งที่เคยชอบทำ C ปวดฟัน หรือ D มีไข้ต่ำๆคำตอบที่ถูกต้องคือ B ความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่สนุกกับสิ่งที่เคยชอบทำสัญญาณสำคัญของภาวะซึมเศร้านอกเหนือจากความรู้สึกเศร้า คือความรู้สึกไม่สนใจหรือไม่เพลิดเพลินในกิจกรรมเดิมๆซึ่งเป็นสัญญาณเตือนหลักว่าสารเคมีในสมองอาจกำลังมีปัญหา มากันข้อที่ 2 หากคุณรู้สึกว่าสมองคิดวนซ้ำกับปัญหาเดิมๆไม่จบสิ้น ควรใช้เทคนิคใดเพื่อดึงความคิดกลับมาอยู่กับปัจจุบัน A นอนหลับทันที B โพสต์ระบายลงโซเชียล C เทคนิค grounding ตัวอย่างเช่น จดจ่อกับสิ่งรอบตัว 5 อย่างที่เห็น 4 อย่างที่ได้ยิน หรือ D ดื่มน้ำหวานคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B โดยการใช้เทคนิค grounding จดจ่อกับสิ่งรอบตัว 5 อย่างที่เห็น 4 อย่างที่ได้ยิน เป็นต้น เทคนิค grounding จะช่วยพาจิตใจกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง เพื่อหยุดวงจรความคิดที่กังวล overthinking ชั่วคราว มาถึงข้อที่ 3 พฤติกรรมที่เรียกว่า doom scrolling ที่วัยรุ่นทำบ่อยๆในโซเชียลมีเดียคืออะไร และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตอย่างไร ข้อ A คือการเลื่อนดูวิดีโอตลกๆ ข้อ B คือการเล่นเกมในที่มืด ข้อ C คือการเสพข่าวหรือเนื้อหาเชิงลบหรือดราม่าอย่างต่อเนื่อง หรือจะเป็นข้อ D คือการแอบอ่านหนังสือ น่าจะมีคนเดาถูกคือข้อ C การเสพข่าวหรือเนื้อหาเชิงลบดราม่าอย่างต่อเนื่อง พฤติกรรม doom scrolling โดยการเสพข่าวหรือเนื้อหาเชิงลบดราม่าอย่างต่อเนื่องทำให้มีการรับข้อมูลเชิงลบมากเกินไปทำให้เกิดภาวะความเครียดสะสมมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อต่อไปนี้บางคนอาจเคยเป็นมาก่อนก็ได้นะครับ ข้อที่ 4 หากคุณตื่นมาพร้อมอาการปวดท้อง หรือปวดหัวบ่อยครั้ง โดยไม่มีสาเหตุทางกายภาพที่ชัดเจน อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาใด A โรคภูมิแพ้ B การขาดวิตามิน C C การดื่มน้ำอัดลม หรือ D ความเครียดและความวิตกกังวล แน่นอนครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D Doc ความเครียดและความวิตกกังวล ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าความเครียดและความวิตกกังวลที่เราสะสมไว้ มักแสดงออกผ่านร่างกายทำให้เกิดอาการปวดท้องปวดหัว หรือกล้ามเนื้อเกร็งได้ ข้อต่อไปนี้เป็นข้อที่สำคัญอย่างมากครับ ข้อที่ 5 การดูแลตัวเองหรือ self care ที่ถูกต้องและยั่งยืนควรเน้นที่ข้อใดมากที่สุด A ซื้อของแพงให้ตัวเอง B การกำหนดขอบเขตและการปฏิเสธในสิ่งที่ไม่พร้อมทำ C การเล่นเกมต่อเนื่อง 10 ชั่วโมง หรือ D จัดการกินของอร่อยทุกอย่างไปเลย ตอบถูกกันไหมครับ ข้อ B การกำหนดขอบเขตและการปฏิเสธในสิ่งที่ไม่พร้อมทำคุณรู้หรือไม่ การดูแลตัวเอง self care โดยการกำหนดขอบเขตและการปฏิเสธในสิ่งที่ไม่พร้อมทำคือหัวใจในการปกป้องสุขภาพจิตของตัวเองจากการถูกรบกวนหรือการกดดันจากคนอื่น เกินครึ่งทางแล้วครับ มาถึงข้อที่ 6 ถามว่าภาวะ depression hangovers ที่วัยรุ่นรู้สึกหลังจากวันที่มีอารมณ์ซึมเศร้ารุนแรง คืออะไร A การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป B อาการปวดหัวหลังตื่นนอน C ความรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจและร่างกายอย่างมากจนทำอะไรไม่ไหว หรือ D ความรู้สึกหงุดหงิดต่อสิ่งรอบตัวคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 4 ความรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจและร่างกายอย่างมากจนทำอะไรไม่ไหว ภาวะ depression hangovers เป็นภาวะที่สมองใช้พลังงานมหาศาลในการจัดการกับอารมณ์ด้านลบทำให้รู้สึกหมดแรงและร่างกายไม่สามารถฟื้นตัวน่ากลัวจริงๆครับ ต่อไปข้อที่ 7
หากคุณสงสัยว่าเพื่อนสนิทอาจมีปัญหาด้านสุขภาพจิต สิ่งแรกที่ควรทำเพื่อช่วยเหลือคืออะไร A. ให้คำปรึกษาด้วยตัวเอง B. รับฟังอย่างตั้งใจและไม่ตัดสิน พร้อมแนะนำให้ปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญ C. บอกให้เขาทำใจ หรือ D. บอกความลับของเขาให้ครูทราบทันที ข้อที่ถูกคือข้อ B รับฟังอย่างตั้งใจและไม่ตัดสิน พร้อมแนะนำให้ปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่ดีที่สุดคือการรับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจ คือการให้ความช่วยเหลือที่ดีที่สุดในเบื้องต้น และควรแนะนำช่องทางที่ปลอดภัยในการขอความช่วยเหลือ ใครนอนดึกต้องดูข้อนี้ข้อที่ 8 การนอนหลับไม่เพียงพอเป็นประจำจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตอย่างไรในระยะยาว A ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น B ทำให้เรียนเก่งขึ้น C ทำให้ร่างกายทนต่อความเครียดได้มากขึ้น หรือว่า D ควบคุมอารมณ์ได้ยากขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงของความวิตกกังวล คำตอบสายนอนดึกคือ ข้อดีควบคุมอารมณ์ได้ยากขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงของความวิตกกังวล ระวังให้ดี การนอนหลับไม่เพียงพอ สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์อะมิกดาลาจะทำงานหนักเกินไป เมื่อพักผ่อนไม่พอทำให้เราหงุดหงิดง่าย และอ่อนไหวตัวสิ่งเร้าที่โมโห ข้อที่ 9 การตั้งเป้าหมายที่ไม่สมจริงในโซเชียลมีเดีย เช่น ต้องผอม ต้องได้เกรด 4.00 เท่านั้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตอย่างไร A ทำให้มีเพื่อนเยอะขึ้น B ทำให้เราตื่นเต้น C นำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจในตนเอง และความกดดันที่สูงเกินไป D ทำให้การเรียนดีขึ้น คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C นำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจในตนเอง และความกดดันที่สูงเกินไป สิ่งที่เราควรรู้คือ การตั้งเป้าหมายที่ไม่สมจริง จะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบในโลกออนไลน์ ซึ่งจะสร้างความกดดันที่ไม่จำเป็นที่ตัวเรานำไปสู่ความเครียดและเซลฟ์เอสติมต่ำ ข้อสุดท้ายแล้วครับทุกคนอยากให้ทุกคนตอบได้ข้อ 10 คุณควรทำอย่างไรกับแบบทดสอบซึมเศร้าที่ทำผ่านอินเทอร์เน็ต A เชื่อผลทันทีและซื้อยามากินเอง B ลืมมันไปซะ C โพสต์ผลลงโซเชียลมีเดีย หรือ D ไซต์เป็นเพียงการคัดกรองเบื้องต้น และไปปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเพื่อวินิจฉัย ถูกทุกคนเลยใช่ไหมครับ ข้อดีใช้เป็นเพียงการคัดกรองเบื้องต้น และไปปรึกษาจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเพื่อวินิจฉัย แบบทดสอบซึมเศร้าออนไลน์ เป็นเพียงเครื่องมือคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้น ห้ามใช้ในการวินิจฉัยตนเอง การพบผู้เชี่ยวชาญ คือขั้นตอนที่ถูกต้อง คุณจึงควรไปปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา เพื่อวินิจฉัย และทำการรักษาหากจำเป็น หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้ในการดูแลสุขภาพจิตของเรา พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอล่าสุดจากหมอบ้านเกมควิซ 10 คำถามความไม่รู้รอบตัวทางการแพทย์